โอเคครับทุกท่านนะวันนี้พวกผมนะเวลาไหน King of Warship นะวันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะกับการไม่มารีวิวนะฮะวันนี้ยังไม่รีวิวตอนนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้นะจะมีรีวิวนี้ผมจะเล่นกับท่านกูมาสเตอร์นะครับแล้วก็เล่นกับท่านคอมมานเดอร์ด้วยนะไม่รู้ว่าเขาจะเล่นด้วยหรือเปล่าแต่ว่าแน่นอนครับวันนี้ผมจะมาเล่นนะฮะเรือเครื่องบินตอนเย็นนี้แน่ๆครับตอนนี้ตอนเช้าอยู่เลยนะฮะตอนนี้เรือเครื่องบินได้ไม่อยู่ในเกมของเราแล้วนะครับ แน่นอนตอนนี้ยังเป็นเวลาประมาณตี 5อยู่นะครับผมตื่นมาเล่นนะขยันมาก โอเคนะผมสำหรับเรื่องบินนะครับผมจะมาพูดเรื่องหลายอย่างที่ผมอาจจะพูดผิดไปในตอนพรีวิวเรือนะฮะแต่ตอนนี้ผมจะมาดูว่าเรือเครื่องบินนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับได้เห็นอยู่พอสมควรแล้วแหละยังไม่ได้เล่นก็ตามแต่นะครับแต่ว่าพอที่จะรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับเป็นสายวิจัยดีกว่านะครับผมเริ่มจากเรือเครื่องบิน3 ดาวนะฮะ จริงๆเรือทวินมากกว่านี้เยอะเลยนะครับทั้งเอ่อ HMS Hawk นะฮะแล้วก็พวกเรือลำอื่นที่รับกิจกรรมยังไม่มาโชว์ในนี้นะครับซึ่งจะมีเรือ3 ดาวอีกลำหนึ่งนะผมว่าอันนี้จะเมาเป็นอังกฤษแต่ว่าทำไมถึงไปตั้งชื่อว่าคากะอาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็น HMS Hawk นะแต่ว่าทำไมตั้งชื่อว่าคากะผมไม่เข้าใจนะประหลาดดีเหมือนกันขยัน ตั้งชื่อหน่อยก็ได้บางทีผมอาจว่าเขาอาจจะบั๊กอยู่นะโอเคเรามาดูพูดถึงอย่างแรกที่ผมพูดผิดไปคราวที่แล้วเลยดีกว่านะครับที่ผมพูดผิดไปคราวที่แล้วนั่นก็คือว่าเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับในแต่ละชาตินะฮะมีเครื่องบินของตัวเองครับมีสต็อกเป็นของตัวเองเช่นลำแรกเลยคือไอเนี่ยแลงคลี่นะครับก็จะมีเครื่องบินลำนี้ XBTK2 นะฮะหรือว่ารุ่นโปรโตไทป์ของ A1 Skyrider นะฮะ เป็นเครื่องบินประจำการอยู่ลำแรกนะครับผมลำต่อมาครับจะเป็นเครื่องบิน SBD นะซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินประจำการที่เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดแต่ทำไมถึงกลายเป็นเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดผมก็ไม่เข้าใจนะฮะถือว่าเป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างที่จะพึ่งพาได้นะใช่เป็นเครื่องบินที่ผมชอบมากที่เป็นเครื่องบินที่ดำดิ่งทิ้งระเบิดนะครับแต่ว่าใช้งานได้หลายอย่างเหมือนกัน ลำนี้ก็เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดแทนนะส่วนลำนี้ก็เป็นเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดประหลาดดีเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถือว่าถือว่าโอเคเข้าใจได้ต่อมานะครับนี่เป็นเครื่องบินเรือทุกเครื่องบินของญี่ปุ่นนะเรือระดับ4 ดาวนะไฮริวนะครับแน่นอนคนเล่นเกมเรือเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วนะเครื่องบินพวกนี้มันเรือเครื่องบินพวกนี้นี่สุดยอดโผล่มาในทุกๆเกมนะ ถ้าที่ผมสังเกตได้นะผมก็เครื่องบินลำนี้จะประกอบด้วยเครื่องบินแบบเอ่อไอเนี้ยลืมชื่อไปแล้วไม่ลืมชื่อเอ้ยผมลืมชื่อเครื่องบินได้ไงลืมจริงๆแต่ว่ามันเป็นรุ่นไทย99นะฮะแต่ผมลืมชื่อเล่นมันไปลำนี้ก็เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดดำดิ่งทิ้งระเบิดนะทำไมลืมชื่อผมก็ไม่รู้ ไม่น่าเลยผมลืมชื่อไปได้ไงส่วนข้างหลังนี้นะครับข้างหลังนี้จะเป็นเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดนะฮะผมไม่แน่ใจว่าคนนี้ใช่เดฟเปล่าแต่มันจะมีชื่อเล่นของที่อเมริกาตั้งให้อยู่ที่มันเท่ๆหน่อยอันนี้ส่วนใหญ่ผมจะใช้ชื่อแบบนั้นมากกว่าเรียกชื่อญี่ปุ่นนะฮะข้างหลังนี้เป็นเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดแบบไทย97นะฮะน่าจะเป็นเดฟนะแต่ว่าข้างหน้าผมลืมชื่อละไดเวอร์มันจะมีชื่อภาษาอังกฤษอยู่ผมลองไปหาให้นะเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะไม่พลาดที่จะพูดเรื่องนี้ ต่อมาครับเรามีอยู่ทั้งหมดในนี้3 ชาติเลยนะถือว่าเยอะที่ผมคิดไว้ตอนแรกผมนึกว่าจะมาแค่แบบเอ่อเรือ2 สายวิจัยนะฮะแล้วก็มีเรือแบบเรียกว่าอะไรเรือแบบพิเศษอีก2-3 ลำแต่นี่เรือพิเศษมาตั้ง4 ลำนะฮะแล้วเป็นประเทศอื่นด้วยโอเคที่เหลือนี่ก็เหมือนเดิมนะฮะ นี่คือเป็นสต็อกของพวกนั้นแหละก็จะมีเครื่องบินแบบนี้แหละของอเมริกาก็จะเป็น SBD กับ A1 Skyrider นะฮะหมดทุกลำเลยล่ะใช่หมดทุกลำเลยจริงๆด้วยโอ้ส่วนอังกฤษนะฮะเราไปดูอังกฤษดีกว่าอังกฤษนั้นเมานะฮะจริงๆลำนี้ควรจะเป็น HMS Hawk นะครับผมไม่ใช่คากะ
อันนี้ต้องดูใหม่นะอังกฤษบรรทุกเครื่องบินนะได้ลำนี้เหมือนจะบรรทุกได้แค่ลำประเภทเดียวหรอแล้วไม่มีสควอร์อ๋อลำนี้นะครับเป็นเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดนะครับผมซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดที่แน่นอนว่าหลายๆคนต้องรู้จักนะเป็นตัวกำจัดบิ๊กสมาร์ทเลยผมไม่เข้าใจเหมือนกันเขาติดธงไต้หวันทำไมแต่ก็ช่างมันเถอะธงชาติจีนสมัยสงครามโลกนะแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยมันก็คือเครื่องบินเอ่อสวอตฟินสวอตฟิชใช่เป็นสวอตฟินสวอตฟินคอมเบนอีกรุ่นหนึ่งอันนี้สวอตฟิชนะฮะเป็นที่เป็นทิ้งตอร์ปิโดนั่นแหละมันจะมีชื่อเต็มผมเรียกสวอตฟิชแต่แบบผมไม่อยากให้วิดีโอนี้ไม่มีข้อมูลผมต้องไปหาก่อนรอบนึงนะโอเคไม่มีอะไรผิดพลาดนะ รุ่นนี้ชื่อสวอตฟิชจริงๆครับผมแน่นอนครับก็ลำนี้เป็นเรือพิเศษนะควรจะเป็นเรือ HMS Hawk นะครับผมจากการเติมเงินครบ200โกนะผมคาดว่าจะเป็นลำนี้นะจากการเติมเงินครบ200โกจะได้ลำนี้ทันทีนะครับซึ่งลำนี้มีความพิเศษยังไงนะลำนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามันบรรทุกเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดอย่างเดียวนะ6ลำเลยแน่นอนถ้ามีทิ้งตอร์ปิโดอย่างเดียวนะบอกเลยอย่างเดียวเลยนะจินตนาการถึงตอร์ปิโด6ลูกวิ่งมาใส่เรือคุณสิครับผมโอ้ยผมว่าผมคงตายนะเจออย่างนี้แต่เรือทุกบินมีความข้อเสียของมันก็คือมันเปราะมากนะเนื่องจากว่ามันมีแค่ปืนรองอย่างเดียวแล้วก็มีปตออย่างเดียวนะครับไม่มีปืนหลักนะมีปืนรองอยู่ทั้งหมด4กระบอกสี่ใช่ครับ3ใช่มีปืนรองทั้งหมด5กระบอกนะตรงนี้1 2 3ตรงข้างหลังอีก1 2นะก็มีปืนรองทั้งหมดแค่5กระบอกเองนะถือว่าน้อยมากนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะกันเรือพิฆาตได้นะจริงๆอาจจะกันได้บ้างสำหรับเรือที่อัปเกรดไม่เต็มนะแต่ว่านั่นแหละสู้ไม่ได้หรอกแต่ผมบอกเลยว่าลำนี้เนี่ยพิเศษมากผมว่าอาจจะต้องเอานะเติมเงินเขา200ผมว่าน่าจะคุ้มใช้ได้เพราะว่ามีความพิเศษทั้งกองบินแล้วก็อะไรพวกนี้ด้วยเพราะว่าต่างจากเรือเรานะ ที่ผมมีตอนนี้ก็แน่นอนว่าปกติแล้วเครื่องบินนั้นจะแบ่งเป็น2กองบินนะฮะนั่นคือกองบินทิ้งระเบิดกับกองบินทิ้งตอร์ปิโดนะครับขึ้นอยู่ว่าจะเอาลำไหนมากกว่าสามารถที่จะเลือกได้นะเล่นเสร็จก็จะมีการให้เครื่องบินเหมือนปืนนะครับผมซึ่งไม่ค่อยต่างกับปืนเท่าไหร่นะคือถอดออกมาแปะไว้บนลำอื่นได้นะแต่ว่าเครื่องบินสต็อกเขาก็จะเอาไว้ให้ในประเทศนั้นๆนะถ้าเกิดเราไม่พอใจเครื่องบินของเราก็ย้ายได้นะครับการเปลี่ยนปรับเป็นกองบินได้ตามใจชอบเลยนะโอเคมีอะไรอีกบ้างนะเราไปดูเรือปกติดีกว่าของกองทัพเรืออังกฤษนะอันนี้รู้สึกเหมือนแบบดูความแตกต่างยากหน่อยแต่นี่เรือ4ดาวนะครับผมหาปืนลองไม่เจอนะปืนลองมี1 1กระบอกแล้วว่าเถอะอยู่ข้างล่างนี่หมดเลยไม่เป็นไรหรอก เรื่องของปืนให้ไปสนใจมากนะครับแต่ว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดใช่ลำนี้ไม่มีทิ้งระเบิดอยู่นะลำนี้มีสกัวใช่อยู่นี่เลยใช่ไหมเก็บเป็นสกัวใช่ไหมบอกค่าใช่แกคือสกัวแกไปดูทิ้งระเบิดสกัวไปทิ้งระเบิดนะครับส่วนสวอตฟินอันนี้สวอตฟิตอันนี้เอาไว้ทิ้งตอร์ปิโดนะก็อังกฤษจะแบ่งอย่างนี้แหละโอ้โหสวอตฟิต8ลำเลยคือบินทิ้งระเบิดอีก3ลำนะ11ลำเลยเหรอเฮ้ยถือว่าเยอะใช้ได้นะถ้าเป็น5ดาวอยากรู้ว่ามีกี่ลำ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ลำนะท่านผู้ชมใช้เป็นเครื่องบินสควอร์8ลำแล้วก็เครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดอีก4ลำนะถือว่าไม่เลวนะถือว่าเยอะดีของอังกฤษแต่ว่ามันจะเน้นไปทางตอร์ปิโดนะมันก็ขึ้นอยู่กับเราจะปรับแต่งได้นะครับแต่ว่าแต่ท่านผู้ชมอยากจะปรับแต่งแบบไหนนะส่วนอเมริกาก็เหมือนเดิมเลยจำนวนเครื่องบินจะเท่ากันนะครับในระดับแต่ละดาวนะ3 ดาวก็มี6ลำนะครับผมมี6ลำหมดเลยนะชื่อนี่ล่อมากเลยผมว่าคากะจะต้องมาในไม่ช้าแน่ๆนะแต่ว่าตอนนี้ไม่มา RIP ได้3 ดาวมี6ลำนะ4 ดาวก็จะมีประมาณ10 กว่าลำ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ลำเหรอ
ที่ผมเห็นคืออะไร9 ลำจริงด้วยเว้ยไม่น่าเลยเนี่ย4 5 6 7 8 9 10 11อ้าวกรรมแล้วไม่มีความสมดุลอะไรอย่างงี้8 9 10 11นั่นไงอ๋อใช่ครับท่านผู้ชมนะบางลำนั้นบรรทุกบินมากกว่านะครับผมขอเป็นคำพูดนะแต่ว่ารู้สึกในสายเนี่ยในสายจะบรรทุกได้9นะแต่ว่านอกสายอย่างเช่นไอ้พวกเรือพิเศษของอังกฤษนี่มันมีความพิเศษมากนะบรรทุกได้มากกว่าชาวบ้านเขาข้างหลังนี่มีกี่ลำข้างหลังนี่มี6 7 8 9 10นี่ไงนี่ก็เกินมาอีก1 ลำนะโอ้ยอังกฤษมันดูโกงเลยอาวุธป้องกันตัวมีเขาบอกแสดงว่าอาจจะต้องเสียอาวุธป้องกันตัวป่ะไม่นะไม่เสียนะโอ้โหแต่มันเป็นเรือพิเศษนะครับท่านผู้ชมมันก็โกงได้นะแปลกแล้วเราก็มีเรือเพิ่มมาอีกหลายลำนะครับผมจะหมดแล้วเรือเครื่องบินผมไม่พูดอะไรต่อแล้วเดี๋ยวรอเล่นตอนเย็นนะจะพูดอะไรอีกทีนึงตอนนี้ก็มีเรือเพิ่มมาอีกหลายลำนะครับเช่นมุมแมงส์นี่ก็สามารถที่จะซื้อได้ด้วยทองแล้วนะตอนนี้สมัยก่อนสุ่มกล่องอย่างเดียวนะซึ่งสุ่มส่วนใหญ่ได้แต่เกลือนะท่านโปได้เกลือไปเยอะหลายก้อนนะฮะลำใหม่นะคือลำนี้ครับอ่านชื่อมันอาจจะไม่ค่อยดีนะสกอร์ประมาณนั้นแหละผมอ่านรัสเซียไม่เป็นนะพูดได้อยู่คำเดียวนะรัสเซียเป็นเรือลาดตระเวนระดับ5 ดาวที่ผมถือว่ามีความคล่องตัวน่าสูงใช่ได้ลำนี้เคยเล่นในเกมโนออนไลน์แล้วนะถือว่าผมเป็นเรือที่ดีมากนะผมรู้สึกเป็นเรือที่บาลานซ์ทุกอย่างนะเหมาะสมกับคนที่ชอบเล่นสายบาลานซ์นะโอเคแต่ว่าเรายังไม่เคยเล่นในนี้นะจะไปรู้ได้ยังไงใช่ไหมมันแตกต่างกันพอสมควรเลยนะ2 เกมนี้นะสมัยก่อนนี่ผมคิดว่าเกมนี้ก๊อปไอ้นี่นาวฟลายมานะแต่ผมคิดผิดนะครับมันต่างกันเยอะนะทั้งระบบการเล่นกับระบบอะไรพวกนี้ก็ต่างกันหมดเลยนะไม่เหมือนนาวฟลายเลยอีกอย่างนะครับโลยังเขาเอามาอะไรเอามาขายแล้วนะปกติสุ่มกล่องเดียวเรียบร้อยแล้ววันนี้ไม่มีเลยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะเรามาเล่นกันนะมีอีกอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมถือว่าค่อนข้างตื่นเต้นนะเรามาดูกันตรงนี้นะฮะตรงชุดสีนะครับผมที่ส่วนชุดสีนะฮะแล้วเขาจะถามว่าเขาจะเปิดชุดสีทำไมนะก็นี่ครับท่านผู้ชมนะสมมติผมเลือกชุดสีนี้นะท่านผู้ชมลองซูมไปดูดีๆตรงเครื่องบินนะครับท่านผู้ชมจะเห็นความแตกต่างนะฮะคือถ้าเราพ่นสีบนเรือแล้วเนี่ยเครื่องบินก็จะเปลี่ยนสีด้วยครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามแต่นะใช่ป่าวะทำไมไอ้นี้ไม่เปลี่ยนไอเนี่ยเปลี่ยนแต่ว่าไอ้นี่อาจจะสีเข้มขึ้นนะใช่สีเข้มขึ้นเฉยๆแต่เนี่ยไอ้นะเปลี่ยนสีทันทีเลยอันนี้ด้วยเปลี่ยนสีด้วยอันนี้ก็เปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ชมละมันอยากได้สีอะไรนะโอเควันนี้ผมขอจบแค่นี้นะครับผมเอาจริงๆนะครับผมอ่านดูรายละเอียดของเรือลำนี้แล้วผมคิดว่านะ ผมคิดว่าเท่าที่ดูแล้วเลือดนะเยอะนะครับ17,000นะถือว่าไม่เบานะครับสำหรับถ้าเทียบได้กับเรือลาดตระเวนนะแต่ว่าเทียบเทียบได้กับเรือประจันบานเลยดีกว่านะอีเซอัพเต็มแล้วยังเลือดไม่เท่าเลยเฮ้ยนี่มันก้อนเลือดเดินได้ชันๆนะบอกเลยว่าสำหรับคนที่ชอบเล่นเรือพิฆาตหรือชอบเล่นเรือที่มันเล็กๆนะไอ้นี่ครับตัวฟาร์มดาเมจนะครับท่านผู้ชมได้ดาเมจประมาณถ้าจมพวกนี้ได้ประมาณสัก3-4 ลำนะท่านผู้ชมได้ดาเมจมันอย่างเงี้ย17,000 18,000แบบโห30,000 40,000 50,000นะบางทีถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคายิงตอร์ปิโดใส่มันประมาณสัก2 ชุดสัมซาโวน่าจะตายแล้วครับผมคิดว่าเพราะว่าลำนี้เกาะใช่เฮ้ยระดับเกาะ1,600ยังมีเงินอะไรก็ได้อัพเต็มแล้วเขาดูระดับเกาะนะ1,500วัดไอ้นี่อัพบวก1,600อันนู้น1,500แล้วตอร์ปิโดตัวยิงเข้าไหมเนี่ยโอ้โหโอเคพอเลยโอเคครับเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาเล่นเรือดูบินกันครับแล้วผมจะมาหาเรืออะไรก็ได้ที่ไปปราบดูบินให้ได้ครับชั้นผมยิงนะไม่ได้ไปป้นเรือดำน้ำของน้องมาเล่นนะโอเคครับวันนี้ผมจบแค่นี้ดีก่อนนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้าผมอาจจะซื้อเรือHMS Hawkมาเล่นให้ทุกคนดูนะแล้วก็อาจจะซื้อเรือลำอื่นด้วยแล้วครับไป
ละสวัสดีครับ